ให้เสียงภาษาไทยโดยนายอเมนโดคำเตือนเนื้อหามีคำไม่สุภาพและมีเนื้อหาที่รุนแรงขออภัยณที่นี้เลยมิได้มีเจตนาที่ไม่ดีแต่อย่างใดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า13ปีควรได้รับคำแนะนำสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับนายอเมนโดนะครับก็ขอเชิญกดติดตามที่ปุ่มนี้เลยและเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็เชิญกดปุ่มกระดิ่งข้างปุ่มติดตามได้เลยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเป็นฟิลิปอีกเช่นเคยนะฮะแล้วนี่ผมก็จะมาแกล้งแอเรียซึ่งมันกลับไปที่บ้านนอกไปทำระยำซ่อมแฟนของมันนะครับผมถ้าพูดถึงบ้านนอกแล้วก็จะมีต้นไม้มีสัตว์มีทุ่งนานะฮะแต่คราวนี้ผมก็จะใส่ตัวตลกเข้าไปซึ่งเป็นตัวตลกที่น่ากลัวชิบหายเลยนะครับคือกูก็จะเลือกแบบน่ากลัวนั่นแหละทำให้มันหำหดจนไม่ได้เลยนะครับแล้วสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับผมด้วยและผมก็อยากจะฝากบอกกันมาชาติผมว่าโอ้เย่มันต้องอย่างนั้นเลยจ้ะน้องสาวฟิตจุงเบยเดี๋ยวพี่พาไปขึ้นสวนชั้น7โอ้ย yeah feel good oh my god เฮ้ยมึงทุบรถกูทำไมวะเนี่ยไอ้ผมแดงไอ้เทพิทักษ์มึงทุบรถกูทำไมโอ้โหมึงทุบยังจะไปเกมตัวตุ่นรถกูนึงมึงกูซื้อมานะไม่ได้จับสลากมาไอ้เหี้ยเปียดไอ้เหี้ยเปียดเลยมึงเจอกูบ้างพ่อมึงตายพ่อมึงต้องการอะไรจากกูแต่ตีเลยโดนกูบ้างเดี๋ยวกูทำขี้แดงไอ้สัตว์เนี่ยนายคุณกำลังทำอะไรอยู่อ่ะกูกำลังเข้าได้ข่าวเค็มเลยเชี่ยไอ้เสียขี้อะไรโอ้โหเฮ้ยมึงมีกันเป็นขบวนเลยเหรอมึงเป็นใครวะเนี่ยออกไปไม่ออกกูไปเองก็ได้กูไปยินออกไปนะเว้ยไปไกลๆกูเลยโอ้ยจะดึงกูทำไมเนี่ยโอ้ยแกช่วยด้วยครับใครก็ได้ช่วยผมด้วยไอ้เบาๆเว้ยกูเจ็บไอ้ปล่อยกูโอ้โหแล้วมึงจะพากูไปไหนเนี่ยไอ้ช่วยด้วยวะเฮ้ยนั่นไงออกมาแล้วเว้ยไอ้เล็บเป็นไงบ้างวะโอ้โหเชี่ยแม่งมึงพันอย่างกับดักแด้เลยเฮ้ยเบาๆหน่อยน้องชายกูเดี๋ยวมันก็ตายหรอกลากเข้าไปเลยไอเลียสกูขอโทษสภาพมึงแม่งเหมือนคนโรคจิตมากๆเลยวะวัสดุมาส่งแล้วครับเป็นไปตามแผนไอเลียสมึงน่าสมเพชมากโอ้ยกูมีความสุขบนความทุกข์ของน้องชายจริงไอเลียสเป็นไงบ้างไอเบนกูรู้นะว่าเป็นไอของมึงแกล้งกูแล้วทำให้กูเจ็บตัวมากที่สำคัญกูยังไม่ได้อึแฟนกูเลยกูอยากจะบอกมึงว่ากูไม่ชอบตัวตลกเว้ย